เป็นวันที่เราจะไปขึ้นเขากันค่ะนะคะ ไปขึ้นเขากัน หลังจากที่เมื่อวานไปชมแมวน้ำไปชมรังนกแล้วนะคะ วันนี้ไปขึ้นเขาค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะ อยู่จุดเดียวกันคนละฝากฝั่งกันค่ะ เราข้ามถนนเพื่อจะไปขึ้นเขากันค่ะมาแล้วค่ะนี่ค่ะเขาลูกนี้แล้วค่ะหัวสูงไปขึ้นเขาตรงนี้เป็นที่ของรัฐบาลดูแลอีกเหมือนกันค่ะเราต้องไปจ่ายตังค์กับรัฐบาลค่าขึ้นภูเขาลูกนี้นะคะคนละ$10เหมือนกันค่ะอย่างเมื่อวานนี้เราก็ไปขึ้นเกาะชมนกชมสัตว์น้ำเกาะรังนกก็จ่าย$10ค่ะวันนี้ก็มาจ่ายฝากนี้ฝั่งนี้$10เหมือนกันค่ะเพื่อจะไปขึ้นเขาลูกนี้ค่ะเป็นของเจ้าหน้าที่เป็นของรัฐบาลเหมือนกันค่ะกับเมื่อวานนี้ค่ะตอนนี้คู่คนก็เข้าคิวจ่ายค่าตั๋วค่าเข้าชมค่ะเพื่อจะขึ้นเขาตรงนี้ค่ะÀ la cabane de Bolo, avant d'arriver où je l'ai dit. Ouais, on l'a fait là, il y a 2 ans que de passer. Il y a beaucoup, moi, je me dis au moins. Ouais, vous avez les pancartes là. อันนี้ก็สำหรับใครอยากขึ้นรถก็มีรถบริการขึ้นเขานะคะสำหรับคนแก่คนไปแล้วค่ะจะไปขึ้นเขากันแล้วค่ะซีปูบะอู้อะไรแล้วเราก็มีปอกแขนอย่างนี้นะคะเพื่อไปขึ้นเขาค่ะทุกคนค่ะ แสดงว่าเราจ่ายตังค์แล้ว ไปเลยค่ะเต็นท์ให้พักให้นอนสำหรับใครจะมานอนพักที่นี่นะคะมีนี่ค่ะเป็นบ้านพักสำหรับคู่คนมาหลับนอนพักผ่อนที่มาเที่ยวคุณนอนตรงนี้ก็ได้แล้วคุณก็ไปเที่ยวทะเลก็ได้ค่ะหรือจะขึ้นเขาก็ได้นี่ก็มีที่พักให้ห้องพักให้เป็นบ้านหลังๆอย่างนี้นะคะให้พักให้เข้านี่ค่ะมาพักอยู่ในนี้ได้ค่ะแต่ค่าพักเท่าไหร่ไม่รู้นะคะเพราะว่าไม่ได้ถามมาค่ะไม่ได้สอบถามมาว่าค่าพักเท่าไหร่ก็มาอยู่เหมือนเป็นบ้านเลยค่ะใครๆก็มาอยู่กันมาเที่ยวมาพักร้อนมานอนกันอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะมัวปังปาปีบุกุเตฟันมัวปังปาปีบุกุปูดันแมงปูอะไรซื้อคุณปะเนี่ยขึ้นเขาไปขึ้นเขากันค่ะนางไปพักริมทะเลไม่ได้มาพักตรงนี้เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้นิดเดียวแล้วถ้าใครอยากมาพักที่นี่ก็ได้ค่ะหรือจะพักริมทะเลก็ได้แต่นางว่าที่นี่จะถูกกว่าริมทะเลนะคะเราก็มาดูแผนที่กันนะคะว่าเราจะไปจุดไหนไปชมอะไรนะคะนี่ค่ะถ้าคุณจะไปดูอะไรแล้วเขาก็จะมีแผนที่ให้จุดไหนที่คุณจะไปดูไปชมนะคะก็มีให้อย่างนี้ค่ะก็บอกแผนที่อย่างนี้แล้วก็ไปกันเลยค่ะนี่ค่ะมีแผนที่ให้ก็เครื่องหมายบอกห้ามสูบบุหรี่ข้างบนนะคะนี่ค่ะมีเครื่องหมายห้ามนะคะไปกันเลยค่ะขึ้นเขา
จะสูบบุหรี่ก็สูบจุดที่เขาทำให้สูบนะคะ แต่ข้างบนไม่รู้ว่ามีจุดหรือเปล่า อย่างเมื่อวานนี้มีจุดให้สูบบุหรี่อยู่หนึ่งที่ค่ะ เมื่อวานนี้ฟากโน้นนะคะ ฟากไปชมนกลุยเลยค่ะระหว่างที่เดินมาก็จะมีป้ายให้อ่านนะคะ ประวัติศาสตร์ของเขา แล้วก็มีที่ให้นั่งพักค่ะสรุปนี่ก็เนี่ยค่ะ มีให้อ่านไปมีป้ายให้อ่าน คนที่ไปกลับมาแล้วก็มีค่ะ แต่เรากำลังจะไปมันมีหลายจุดไงคะจุดให้ไป ก็จะชมจุดโน้นจุดนี้ไปเรื่อยๆค่ะกระแตค่ะเอกเลยกระรอกกระแตค่ะนี่ค่ะโอเคบ๊ายบายมันคงทำรูมันนะคะเห็นก้มๆเงยๆอยู่เดินต่อค่ะอันนี้เขาก็บอกว่าตรงนี้เขาร้องเพลงกันนะอยู่จุดไหนจุดไหนไปดูได้นะค่ะนะคะจะมีป้ายบอกแนะนำค่ะโฆษณาไปเรื่อยๆตลอดทางนะคะสเตฟานอันนี้ก็โฆษณาร้องเพลงเหมือนกันค่ะไปมีคนเดินกลับเรากำลังเดินไปชมค่ะนี่ก็มองลงไปจะเห็นโบสถ์ค่ะนี่ค่ะจะเห็นโบสถ์แล้วก็เห็นเกาะที่นางไปเที่ยวเมื่อวานนี้ค่ะนี่ค่ะก็จะเห็นเห็ดด้วยนะคะนี่ค่ะเห็ดไปต่อค่ะ